แต่งตัวบ่ทันสมัยเจ้าบอกเจ้าเข้าบ่ถึงรสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินย่างทางแก้วตาดูดีก็ได้สำนี้มันบ่เท็ดดงเท็ดดีดอกว่าขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมาฉันย่างไปเดียวคนสิทราว่าเจ้าตาบ่เทิง